เราไม่เคยทำกันเลยแต่สุดท้ายเราก็ทำกันได้วะมาละมาละสวัสดีค่ะดารุภา คณาธีรกุลหรือว่ามิลลีเองค่ะวันนี้เรามาถ่าย performance show ที่ต้องส่งไปให้ทาง ATA ที่เราร่วมงานกับทาง ATA Rising นะคะพูดถึงการร่วมงานกับ ATA Rising ก็คือว่าก็ก่อนหน้านี้ก็เคยทำไลฟ์คอนเสิร์ตกับ ATA ไปแล้วในDouble Happiness ใช่ไหมคะที่เป็นเพลงพักก่อนกับสุดปังเราก็ได้ remix เพลงของคุณวิบี้จริงๆแล้วหนูฟังค่ายATA แบบฟังเกือบทุกคนเลยอ่ะแบบในค่ายแบบเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้พูดถึงค่ะพูดถึงการร่วมงานของค่ายยับกับ ATA Rising นะครับก็จริงๆต้องบอกว่าสนุกมากนะเพราะว่าเขาจะโยนไอเดียใหม่ๆมาตลอดแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นงานที่มีไอเดียพุ่งนะแล้วก็งานรวดเร็วก็ภาพรวมของโปรเจกต์นี้นะครับมันเป็นออนไลน์เฟสติวัลของ ATA Rising ซึ่งน่าจะเป็นครั้งที่2แล้วครับที่มิลลิได้ร่วมงานก็สเกลใหญ่ขึ้นครับเพราะว่าเหมือนมิลลิไปแบบร่วมโปรเจกต์กับ ATA มาแล้วรู้สึกว่าเอฟเฟกต์ดีครับก็เลยเขาชวนมาอีกแล้วก็อยากให้งานดูครีเอทีฟขึ้นดูใหญ่ขึ้นครับพอทำงานด้วยกันเรารู้สึกว่าเคมีเข้ากันมันเป็นแบบทรงเดียวกันคือเราขายสิ่งที่เราอยากได้เขาขายสิ่งที่เขาอยากได้มาส่วนใหญ่มันจะแมทช์กันเกือบ 100% วันนี้ก็จะได้เห็นหลากหลายมุมนะฮะของแต่ละเพลงที่จะสื่อสารออกมาครับจะเห็นเซตของโปรดักชันที่เขาเรียกว่าเต็มเหนี่ยวนะก็มีซีเควนซ์อะไรที่มาเล่นแบบน่าสนใจเยอะครับเน้นดีเทลมากๆนะครับมีความละเอียดมากๆครับพุ่มกับคุณแมงโตก็แบบจัดหนักจัดเต็มครับเนี่ยมึงอิงอันนั้นอยู่อ่ะมึงอิงอันนั้นอยู่อ่ะอิงอันไหนอ่ะอิงอันที่อยู่ในหูฮะมันต้องปะอ้าวเอาเหรอใช่ In the mirror กูใส่ multi brand and multi layer ข้างหลังกูยังมีพวกพ้องที่ rolling multiplayer เห็นไกลเนี่ยกูใส่แต่ Versace หนัง alligator แต่กระดูกข้างในกูไม่แข็งเป็นเหล็กแบบหนังเลือกเพลงอะไรไว้โชว์นี้บ้างก็คือเพลงแรกคือ The Weeknd Remix จากเป็นเพลงออริจินอลคือของคุณบี้นะคะแล้วก็หน่อยก็มาเอามารีมิกซ์เพลงนี้แบบว่าร้องยากมากเลยเพราะว่าตัวคุณบี้เองก็คือร้องแบบร้องเพราะอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วหน่อยก็ต้องร้องแทนเขาในตอนนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ต้องร้องท่อนตัวเองอีกอะไรเงี้ยมันจะมีความแบบหน่วงแล้วทุกคนก็สามารถแบบเอนจอยไปกับมันและที่สำคัญแบบทุกคนชอบเพลงนี้กันมากๆเลยครับคุณหายก็เลยเลือกเอามาเล่นด้วยขอบคุณคุณบี้ด้วยที่ให้โอกาสหน่วยได้มาแบบรีมิกซ์เพลงของเขาแล้วก็ให้มาเล่นในคอนเสิร์ตในไลฟ์เพอร์ฟอร์แมนซ์นี้ด้วยค่ะคือเพลงที่2คือ Not Yet ก็คือเพลงนี้ด้วยความที่มันเป็นซิงเกิลล่าสุดของเราแล้วก็อยู่ในอัลบั้มของเราด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเลือกเอาเพลงนี้มาอยู่แล้วมันเป็นความหมายที่เราแบบโคตรจะอยากจะสื่อไปให้แบบทุกคนบนโลกเลยอะไรเงี้ยในเรื่องของคอนเซนต์ในเรื่องของเซ็กซ์ยังไงก็ตามมันแบบแมตเตอร์สำหรับเรามากจริงๆแล้วอยากจะแบบส่งต่อให้ไปถึงได้หลายๆคนอะไรเงี้ยค่ะอย่างแล้วสุดท้ายเพลงที่3ก็คือ Mirror นะคะที่ทำกับพี่กอล์ฟเอฟฮีโร่แล้วก็ฟีเจอริ่งกับชังบินจากวง Stray Kids นะคะเฮ้ยมันไม่เล่นได้ไงวะไอ้บ้าเพลงมันติดบิลบอร์ดแกบ้าหรือเปล่ามันก็ต้องเล่นดิจริงๆเราอยากมีท่อนคุณชังบิน Stray Kids อยู่ในไลฟ์เพอร์ฟอร์แมนซ์นี้มากหนูขอโทษจริงๆเพราะว่าหนูแรปไม่ได้จะระเบไม่ได้จริงๆมันยากอ่ะแม่ภาษาเกาหลีมันแบบ2เย็นเดนมันอย่างยังเซ่แล้วได้แค่นี้จริงๆหนูแบบทำไม่ได้ที่แต่แบบชาวให้คุณชังบินนะคะเก่งมากๆค่ะแล้วก็เลยเอาเพลงนี้มาเล่นมีเหมือนสตอรี่สั้นๆของโชว์นี้ทั้งหมดก็คือหญิงสาวผู้เดียวดายในเพลง The Weeknd ที่ตามหารักแท้ในเพลง Not Yet แล้วก็สุดท้ายไม่มีใครฉันเจอแต่ตัวเองฉันรักตัวฉันเองก็ในเพลง Miller ค่ะอันนี้คือสตอรี่ทั้งหมดเพลงทั้ง3เพลงนี้ก็ไม่ได้เปิด backing track เหมือนตอนที่สุดปังกับพักก่อนแล้วเพราะว่าเรามีวงเล่นด้วยแล้วค่ะเรามีเพื่อนแล้วค่ะ
วงนี้คือเป็นเพื่อนๆหนูที่มหาลัยเองนะคะเรียนที่มหาลัยเดียวกันหมดทุกคนเลยแต่ว่าก็คนละชั้นปีกันไปนะคะก็มารวมตัวกันได้จากการที่แบบเราเริ่มcover เพลงของซิลโซนิกซึ่งเราก็ตั้งชื่อเล่นๆกันว่าซิลเซียนก็คือสิวเซียนนั่นเองแต่ว่าก็เลยใช้ชื่อนี้เรื่อยมาอย่างไม่ตั้งใจอะไรเงี้ยก็เป็นพวกนี้เล่นมาแล้วก็เล่นดนตรีด้วยกันก็เล่นตั้งแต่เล่นทั้งเพลงสอบทั้งทำเพลงใน YouTube ทำ cover กันแล้วก็แบบเรื่องอันนี้ก็มาช่วยกัน arrange ค่ะก็เลยแบบทุกคนในวงก็มาช่วยกันอะไรเงี้ยชาวเอาให้เพื่อนๆด้วยแล้วก็มี music director 2 ท่านก็คือพี่อ๋องกับพี่ปื้มจาก Mass Dog นั่นเองนะคะแล้วก็มีพี่งาด้วยสุดยอดมากคอนเซปต์อันเนี้ยมัน overall มันจะพูดถึงคำว่า black with glitter เนาะก็คือแบบเป็นความมืดที่มีความระยิบระยับอยู่ซึ่งอันนั้นก็ดึงมาจาก identity ของตัวมิลลีเองก็คือปัจจุบันมิลลีก็โตขึ้นไม่ได้เข้มขึ้นแต่ว่ามีพาร์ทการทำงานที่จริงจังขึ้นไม่ได้อาจจะเหมือนตอนที่มิลลีทำพักก่อนหรือสุดปังเลยครับมองหาโลเคชั่นที่ support ไอเดียนี้ซึ่งจริงๆก็ไปดูมาหลายที่ครับไปดูหลายๆแบบมาแต่รู้สึกว่ามันมีดีเทลเยอะแยะเต็มไปหมดเลยที่นี่ถ้าใครเคยมาแต่ว่าที่นี่เพิ่งเปิดเป็นบาร์ที่ถูกสร้างโดยทีมดูสวีทอยู่ในหมวดนี้ที่แบบค่อนข้างเก่าแล้วกันค่อนข้างจัดการเรื่องนี้ได้เก่งถ้าคอนเซปต์เพลงกับการที่ใช้โลเคชั่นเดียวอะตอนแรกก็ค่อนข้างที่จะตันเหมือนกันว่าเราจะเชื่อมทั้ง3เพลงอะยังไงเพราะว่าเนื้อหาค่อนข้างต่างกันแล้วก็ด้วยความที่มัน arrange ใหม่มันก็จะมีความแบบ another version จากที่เป็น original ตีความจากความเป็นตัวของน้องเลยค่ะเราเห็นน้องเป็นสีอะไรเป็นโทนไหนเป็นมูดไหนคำตอบที่ได้มาก็คือ black with glitter ค่ะซึ่งตัว black เนี่ยแทนแบบความเท่ความที่น้องโตขึ้นแบบว่ามีความแข็งแกร่งขึ้นจากที่น้องมาจากพักก่อนหรือสุดปังมันยังมีสีสันอยู่แต่โมรู้สึกว่าหลังจากที่มา Not Yet หรือ The Weeknd อะเริ่มมีความโตขึ้น Glitter เนี่ยยังมีความเป็นผู้หญิงอยู่ Glitter ที่มันเล่นแสงต่อให้สีมันมืดแค่ไหนดำแค่ไหนแต่ถ้า Glitter อยู่ด้วยอะมันยังมีการแบบต้องแสงในบางมุมก็เลยตีความว่าโอเค Glitter เนี่ยเป็นความเป็นผู้หญิงของน้องที่แบบพร้อมท้าทายกับทุกแสงอะไรอย่างเงี้ยต่อให้แบบอะไรฟาดฟันมาก็จะคงสว่างอยู่ในสปอตนั้นเสมอ I think I lost my mind when I saw you dancing. Walk by to say hi, staring at me fine, and you take me to the back seat. You're right, all of me and you that would be nice. You're right, every freaking night that you and I. You're right, now I know what is. ที่จะทำคัทแบบไฟดับกับเปิดไฟเพื่อให้หน่วยหลบหายใจได้แต่มันไม่ต้องคิดก่อน แล้วหนูต้องร้องให้มันจบปะหรือว่า ไม่จบได้ You only call me on that. You only call me on that. You only call me on that. You only love me when we freaking. You got me jumping off the deep end. You only call me on that. You only call me on that. You. ค่อนข้างเป็นตัวเองมากๆเลยในแต่ละโชว์เลยเพราะฉะนั้นโชว์มันจะมีความเป็นหน่วยความเป็นมิลลิความเป็นตัวเองสูงมากๆเลยอย่างเงี้ยค่ะอย่างแล้วก็มาเป็น Not Yet ซึ่งจะเป็นแบบเป็นหัวใจอะไรอย่างงี้แล้วก็อันสุดท้ายคือมิลเลอร์เนี่ยก็จะแบบมีกระจกมีเพื่อนๆทุกคนมีแบ็กอัพอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบมันสนุกอ่ะมันจะมีแต่ความสนุกถึงแม้ว่ามันจะเพลงเศร้าก็ตามนะแต่มันจะมีแต่ความสนุกแน่นอนรับประกันค่ะสำหรับการทำงานของน้องมิลลินะครับพวกผม3คนเนี่ยก็แบบได้ทำมาในหลายๆครั้งมากส่วนวันนี้มันชาเลนจ์มากคุณพี่เพราะมันจะมีแบบเพลงมิลเลอร์ที่พูดถึงแบบดูตัวเองในกระจกแล้วมันแบบเราจะสวยได้แบบไหนบ้างก็เลยแบบว่าปรึกษากับบาโยเนาะเรื่องของหน้าว่าจะเป็นประมาณไหนได้บ้างก็ได้คุยกับเจเรื่องเมคอัพแล้วก็ลุคอะไรต่างๆพอมันเป็นเพลงที่เราเคยทำมาหรืออะไรเงี้ยเราก็อยากคอนติเนียให้น้องดูแบบดูสวยดูเท่เหมือนในเนื้อเพลงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อยากให้น้องดูแบบอินเตอร์ขึ้นอะไรเงี้ยค่ะผมนะคะก็ได้โจทย์เพลงมิลเลอร์ใช่ไหมคะก็ดนตรีของน้องจะเป็นล็อกขึ้นก็แบบอยากให้ผมดูซ่าดูเท่อะไรเงี้ยก็เลยแบบเป็นรวบขึ้นแล้วก็ยังแบบทำเป็นแบบที่น้องแบบ
ให้มั่นใจก็คือแบบมีปอนข้างหน้า2 ปอนเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย ใช่ก็มีเก็บกรอบหน้าเนาะส่วนอีก2เพลงอ่ะลุคมันจะค่อนข้างซ่ากว่าเพลง Miller โดยรวมแล้วที่คุยกันมาคือก็อยากให้น้องดูแบบโกอินเตอร์ ใช่ถ้าสำหรับของเสื้อผ้าก่อนมันจะมีความชาเลนจ์ขึ้นไปเรื่อยๆไอเดียมันจะค่อนข้างแบบทำไปแล้วในหลายๆส่วนเราก็เลยต้องค่อนข้างหาแมททีเรียลหรือผ้าที่มันแตกต่างหรือเสื้อซิลูเอทที่มันแตกต่างไปจากการออกอีเวนต์หรืออะไรอย่างเงี้ยครับเพราะมันเป็นโชว์ที่ค่อนข้างแบบใหญ่พอสมควรเลยในงานนี้อะไรอย่างนี้อย่างบางภาพที่เราจินตนาการหรือว่าเรามี reference อะไรอย่างเงี้ยถ้าพอมาทำจริงแล้วองค์ประกอบมันเสริมกันอะมันก็สวยกว่าที่เราคิดไว้เยอะเช่นเพลงแรกที่เป็น The Weeknd ช่วงที่หิมะตกเนี้ยเราก็ไม่ได้จินตนาการว่ามันจะเป็นมูดขนาดนั้นแต่พอทุกอย่างองค์ประกอบมันลงตัวเราก็แบบน้องมันเอาอยู่อะไรเงี้ย Not yet ก็ Magic Moment ในช็อตท็อปช็อตของห้องค่ะที่เราเล่นจนเป็นลองเทคยาวจนจบ Miller ก็มี Magic Moment ค่ะที่เกิดขึ้นกับ Disco Ball ก็สวยเป็นการที่แบบกึ่งทดลองเหมือนกันที่ได้เห็นแบบเอฟเฟกต์ใหม่ๆหน้ากองอะไรเงี้ยขอบคุณพี่ๆทุกคนแบบทำทุกงานได้กันมาจนถึงตอนเนี้ยตั้งแต่ในวันที่เรายังไม่ได้มีเพลงด้วยจนมีเพลงแล้วจน88เห็นจนแบบเพลงเราได้ติดบิลบอร์ดจนแบบเราได้มี MV ได้มีสื่อต่างประเทศมาสัมภาษณ์ได้แบบหนูดีใจมากๆเลยที่แบบได้เข้ามาอยู่ค่ายนี้ตั้งแต่แรกไม่เคยรู้สึกว่าตัดสินใจผิดเลยเนี่ยมาแล้ว น้ำตาไหลมาขอบคุณเอเต้ด้วยค่ะคือแบบขอบคุณที่เห็นกันผ่าน YouTube ก็ตามขอบคุณที่เลือกที่จะกดเข้ามาฟังขอบคุณที่แบบเลือกที่จะให้โอกาสเราไปร่วมทำงานด้วยให้โอกาสในหลายๆอย่างหนูดีใจมากๆเลยที่ได้รับโอกาสแล้วนะหนูจะไม่มีวันทำให้มันสูญเปล่าค่ะขอบคุณเพื่อนๆจิวเซียนที่แบบซ้อมกันแบบเกือบตายอ่ะแบบซ้อมกัน7 วันซ้อมทุกวันเรียนเสร็จไปซ้อมเรียนเสร็จไปซ้อมเสร็จหนูทำงานกลับมาเสร็จไปซ้อมแล้วก็เรียนแล้วก็ไปซ้อมวนอยู่อย่างเงี้ยค่ะวนอยู่อย่างเงี้ยพยายามแล้วกันเพราะว่าตัวหนูเองก็เป็นคนที่ใหม่กับการมีแบรนด์แบบนี้มากๆเพราะหนูแบบไม่เคยเล่นกับแบรนด์ที่หนูจะต้องมานั่งคิดการพรีเซนต์ในเพลงเองหรือด้วยซ้ำคือถ้าไม่มีเพื่อนๆหนูก็ไม่ไหวเหมือนกันแล้วหนูก็รู้สึกว่าหลังจากที่ได้ลองเล่นด้วยกันก็รู้สึกว่าแบบเราเอนจอยกับสิ่งตรงนี้ที่เกิดขึ้นมากๆแล้วเราไม่อยากให้มันหายไปไหนแบบก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนหนูดีใจมากๆที่หนูสามารถให้ความสุขตรงนี้กับเขาได้แล้วก็แบบแล้วมันก็กลายเป็นความสุขของเราทุกคนจนมันมีผลงานออกมาแล้วหนูก็รู้สึกว่าแบบภูมิใจแทนเพื่อนทุกคนที่เขาพยายามมาจนถึงตรงนี้เราไม่เคยทำกันเลยแต่สุดท้ายเราก็ทำกันได้ว่ะขอบคุณทุกคนเลยแล้วก็แบบขอบคุณครอบครัวหนูด้วยที่เลือกที่จะเข้าใจว่าให้หนูไปซ้อมให้หนูทำงานแล้วก็สนับสนุนเต็มที่ขอบคุณมากๆเป็นกำลังใจให้หนูเสมออะไรเงี้ยถึงแม้หนูจะแบบปวดประสาทมากก็ตามแต่แบบทุกคนก็ยังเลือกที่จะแบบคามดาวแล้วก็คุยกับหนูด้วยความใจเย็นแล้วก็แบบค่อยๆไปด้วยกันแล้วก็แบบหนูรู้สึกดีมากขอบคุณแฟนคลับทุกคนด้วยค่ะหนูพูดจริงๆนะแบบขอบคุณแฟนคลับจริงๆไม่ได้ขอบคุณแบบไม่ได้ขอบคุณเพราะมันต้องเป็นในนามหรือไม่ได้ต้องขอบคุณเพราะว่ามันจะเป็นต้องขอบคุณแต่แบบขอบคุณเพราะว่าขอบคุณจริงๆอ่ะแบบหนูอ่านทุกข้อความทุกคอมเมนต์หนูจะพยายามอ่านให้ได้มากกว่านี้ด้วยแล้วต่อให้มันแบบโตขึ้นไปมากกว่านี้หรือเราต้องเจออะไรมากกว่านี้ก็จะพยายามอ่านเหมือนเดิมเพราะหนูรู้สึกว่าแบบทุกคนรู้สึกดีกับหนูด้วยไม่มีใครทุกคนหวังดีกับหนูโดยไม่มีอะไรมาเกี่ยวข้องหรือว่าไม่ต้องการอะไรจากหนูเลยเนอะปะแบบเป็นกำลังใจให้หนูสนับสนุนหนูภูมิใจในตัวหนูหรือบางครั้งที่หนูผิดพลาดอ่ะก็เลือกที่จะตักเตือนแล้วก็ให้อภัยไว้นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกเราแล้วเราบอกเลยว่าแบบพวกนายแม่งโคตรจ้าบไอ้บ้าเขินเลยเบิร์บูขอบคุณทุกคนมากที่ยังอยู่แล้วเราจะอยู่ต่อกันไปเรื่อยๆเสมอมาและเสมอไปขอบคุณค่ะ